จริงๆ Foley Artist มันว่าด้วยเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเสียงในภาพยนตร์นะครับต้องอธิบายก่อนว่าเวลาอัดเสียงในกองถ่ายครับเขาจะเอาเสียง Dialog ให้ชัดที่สุดเพราะว่าตัว Dialog เนี่ยในการที่จะให้นักแสดงกลับมาเล่นอารมณ์เดิมจังหวะเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับคือมันยากมากทีนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดเรานั่งหรือว่าเราอยู่ในร้านอาหารอะไรเงี้ยเราจะได้ยินแต่เสียงพูดอย่างเงี้ยมันก็แปลกๆใช่ไหมพี่มันก็ต้องมีเสียงรอบข้างเสียงอย่างอื่นเสียงเวลาตัวละครเดินเสียงนู่นเสียงนี่อะไรเงี้ยครับอันนั้นแหละครับก็คือโฟลีคือตอนแรกเราอยากเป็นคนทำเพลงเพราะว่าเราเล่นดนตรีได้แต่ทีเนี้ยพอไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยที่มหาลัยมันก็จะมีสอน Sound for Film พอเราได้มาเรียนรู้องค์ประกอบอื่นอะที่มันกว้างกว่าการทำเพลงเรารู้สึกว่าเราชอบองค์ประกอบพวกนี้มากกว่าพอมาฝึกงานเนี่ยก็เริ่มหงุดหงิดตัวเองว่าอยากหาเสียงเนี้ยเราต้องเซิร์ชว่าอะไรวะแค่แบบบางทีเป็นแค่เสียงไม้ฟาดอย่างเงี้ยสมมุติเราพิมพ์คำว่าสติ๊กไปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเสียงแบบตีอ่ะเนี่ยถ้าเราเดินมาแบบหาไม้อันนึงมาหวดฟึดเดียวอย่างเงี้ยมันก็ได้แล้วนี่เราก็เริ่มสนใจโฟลี่ตั้งแต่ตอนนั้นมาเราก็เลยอยากลองสมัครเป็น Foley Artist ดูเพราะว่ามันน่าจะสนุกกว่าที่แบบนั่งตัดทาวเอฟเฟกต์อยู่หน้าคอมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเวลาทำก็ดูภาพแล้วก็ขยับพอมาทำจริงๆเนี่ยขอบเขตที่คิดไว้มันน้อยกว่าที่เราต้องทำเยอะมากอย่างเช่นเสียงเดินเงี้ยครับก้าวต้องได้อารมณ์ต้องได้ฟีลลิ่งค่อยๆเดินแล้วเริ่มวิ่งจังหวะมันเป็นแบบไหนตัวละครเท่ๆหรือแบบตัวละครที่มันดูแบบสวยมั่นใจต้องใช้รองเท้าประมาณไหนพื้นเป็นพื้นอะไรคือเราจะเป็นคนสังเกตแล้วก็เก็บเมมโมรีตลอดเวลาอย่างแบบตอนนั้นไปกินข้าวกับพี่ที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านปรากฏทุกคน4คนที่ไปกินข้าวคือมองพร้อมกันหมดพอมองเสร็จปุ๊บก็หันกลับมาเห็นรองเท้าแม่งเพราะว่ะใช้รองเท้าอะไรวะรองเท้ายี่ห้ออะไรก็แบบมานั่งคุยกันใหญ่เลยว่ารองเท้าแม่งประมาณไหนส้นหนาประมาณไหนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยนอกจากนั้นที่เป็นคนช่างสังเกตแล้วเนี่ยมันทำให้เราเป็นคนแบบเหมือนมองนอกกรอบไปอีกอะสมมุติว่าเราได้โจทย์มาว่าเราต้องทำเสียงปีกนกเงี้ยใจเราก็ต้องคิดว่ากูต้องเอาปีกนกมาทำแน่ๆคือแบบพับไปจับนกมาสิอะไรอย่างเงี้ยพอเห็น Foley Artist ที่เขาทำมาก่อนแล้วเอาบางอย่างมาทำเอาผ้ามาทำสะบัดอย่างเงี้ยมันเป็นปีกนกว่ะเวลาท้องโดนแทงเครื่องในอะไรเงี้ยครับก็แบบถ้าเป็นอ้วก็ต้องใส่น้ำเพิ่มนิดนึงแล้วก็แบบหรือถ้าเป็นใน Bad Genius ก็จะเป็นเสียงขยะเวลาเดินเวลาที่วิกไปบอกใครว่าวิกเป็น Foley Artist แล้วเขาก็ถามต่อว่า Foley Artist คืออะไรอย่างเงี้ยพอเขาได้ฟังเรื่องราวต่างๆก็จะมีแต่คนแบบเฮ้ยมันเจ๋งว่ะอยากเป็นอยากทำอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันว่าด้วยเรื่องของใจล้วนๆเลยว่าคุณรัก Foley มากขนาดไหนอะวันแรกที่ผมทำFootstep อะครับ12 นาทีหนังผมเดินไป12 ชั่วโมงคือมันต้องเป็นอะไรที่แบบอดทนมากมันไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยแม่งดูน่าสนุกว่ะก็แค่เดินแค่นั้นปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นเลยก็คือเหมือนกับเรามีเสียงในหัวแต่เราทำไม่ได้แบบนั้นนะครับแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือทำไปแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้กำกับไม่ชอบก็จะกลายเป็นแก้ทั้งหมดไปจนถึงแบบว่าเหมือนรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับอาชีพนี้ก็มีนะบางทีอะไรเงี้ยครับเหมือนท้อคือตอนแรกๆมันก็ภูมิใจนะครับพอหลังๆมันเฉยๆแล้วคนแม่งไม่เคยดูเอ็นเครดิตหรอกว่า Foley Artist หรือแบบคือไม่มีใครอยากรู้จัก Foley Artist แต่พอรู้จักแล้วก็เฮ้ยมันมีอาชีพนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่ากูทำไปทำไมวะทำไปเขาก็จะชมว่าโหคนอัดเสียงแม่งเก่งจังวะเหี้ยมึงอัดได้ขนาดนี้คือคนมันไม่สังเกตหรอกว่ามันมีแต่ในสักวันหนึ่งถ้าเราหายไปคนมันก็จะทำไมหนังเรื่องนี้ไม่มีเสียงเปิดปิดประตูทำไมหนังเรื่องนี้ไม่มีเสียงแบบวางช้อนวางถ้วยหรือแบบไม่มีเสียงเดินวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ไม่เลิกทำเพราะว่าพอเลยจุดที่มันเฟลหรือพอเลยจุดที่มันตรงนั้นไป
เราก็มองกลับมาว่ามันก็ยังสนุกดีเนาะเหมือนทุกครั้งที่เราท้ออะมันจะมีจังหวะที่แบบเราได้ไปพูดคุยเรื่องอาชีพโฟลีอาร์ติสให้คนอื่นฟังว่าเราทำอะไรไปเราเขาแบบรู้สึกเซอร์ไพรส์หรือแบบรู้สึกว้าวอะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกับอีกหนึ่งกำลังใจให้เราเหมือนกันว่าว่ะเราคงตอนนั้นเราคงท้ออะไรเงี้ยเราลองกับมันดูอีกสักทีอะไรเงี้ยครับชื่อบิ๊กครับปัจจุบันทำตำแหน่งเป็น Foley Artist อยู่ที่กาญจนา Sound Studio ครับ